คลิปนี้เป็นคลิปที่2ของซีรีส์ชุดมรดกนายไอจะมาเล่าให้ฟังเรื่องปัญหาการทำหน้าที่ของผู้จัดการมรดกเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผู้จัดการมรดกไม่แบ่งปันทรัพย์มรดกให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดเมื่อพ่อตายพี่ชายคนโตรับหน้าที่เป็นผู้จัดการมรดกพอศาลมีคำสั่งตั้งให้เป็นผู้จัดการมรดกแล้วแต่ไม่จัดการแบ่งทรัพย์มรดกให้แก่ทายาทให้ถูกต้องกลับไปโอนที่ดินทรัพย์มรดกให้แม่จนหมดเลยเกิดเรื่องขึ้นพี่น้องก็เลยแจ้งความดำเนินคดีอาญาฐานเป็นผู้จัดการมรดกยักยอกทรัพย์แล้วผลสุดท้ายจะเป็นอย่างไรคำเตือนคลิปวิดีโอชุดนี้นายไอต้องการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายในชีวิตประจำวันของประชาชนโดยนำคำพิพากษาของศาลฎีกามายกเป็นตัวอย่างให้ตัวละครสมมุติเป็นตัวเดินเรื่องไปตามข้อเท็จจริงตามคำพิพากษาและผลที่เกิดขึ้นแล้วจึงสรุปข้อเท็จจริงของแต่ละฝ่ายและคำพิพากษาของศาลฎีกาโดยย่อที่ได้มีการเผยแพร่ข้อเท็จจริงที่นำมาเผยแพร่ในคลิปวิดีโอชุดนี้อาจแตกต่างไปจากข้อเท็จจริงของแต่ละท่านของแต่ละกรณีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับนายไอเป็นเพียงครูกฎหมายนายไอขอแนะนำว่าสำนักงานอัยการสูงสุดได้จัดให้มีพนักงานอัยการเพื่อให้ความช่วยเหลืออยู่แล้วเรียกว่าพนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายหรือเรียกสั้นๆว่าอัยการสคช.ซึ่งเป็นสำนักงานอัยการประจำอยู่ในพื้นที่ที่เป็นที่ตั้งของศาลจังหวัดทุกศาลเพื่อนๆสามารถปรึกษาได้ทุกที่ทุกสำนักงานทุกจังหวัดที่เพื่อนๆสะดวกเลยครับไม่ได้จำกัดเฉพาะต้องปรึกษาในท้องที่ที่ตัวเองมีทะเบียนบ้านแต่อย่างใดในกทม.ก็มีเหมือนกันนะครับทุกสำนักงานที่เพื่อนๆสะดวกแต่หากสำนักงานอัยการที่เพื่อนๆไปขอคำปรึกษานั้นไม่มีอัยการสคช.พนักงานอัยการจะแนะนำการขอคำปรึกษาได้ครับบริการของพนักงานอัยการเป็นการให้บริการฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆให้แก่อัยการนะครับและหากเพื่อนๆอยากให้นำเรื่องกฎหมายอื่นมาเล่าให้ฟังบ้างก็เขียนคำแนะนำไว้เลยครับหรืออยากจะให้ปรับปรุงในเรื่องอะไรก็ได้เชิญเลยครับก่อนไปกันโปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยเปิดแฟ้มเรื่องมีอยู่ว่านายมืดกับนางสว่าง2 คนผัวเมียอยู่กินและจดทะเบียนสมรสกันเมื่อปีพุทธศักราช 2500 มีลูกด้วยกัน4 คนคือนายสมชายเป็นลูกชายคนโตนางสมบูรณ์เป็นลูกคนที่2นาย1และนาย2เป็นพี่น้องฝาแฝดระหว่างอยู่กินกันนั้นนายมืดและนางสว่างทำมาหาได้ร่วมกันจนร่ำรวยมีที่ดินหลายแปลงและเงินฝากในธนาคารที่ดินทั้งหมดตกลงกันให้ใส่ชื่อนายมืดเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในโฉนดที่ดินพอปีพุทธศักราช 2525 2 คนผัวเมียก็แยกทางกันและจดทะเบียนหย่ากันที่อำเภอโดยทะเบียนสมรสไม่ได้มีการตกลงเรื่องสินสมรสแต่อย่างใดหลังจากเป็นโสดอยู่ได้ไม่นานนายมืดก็ได้อยู่กินฉันสามีภริยากับนางดำแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนางดำเป็นแม่ม่ายมีลูกติดคนหนึ่งชื่อนางสาวเอนายมืดกับนางดำเมื่ออยู่กินด้วยกันก็มีลูกด้วยกันชื่อนางสาวบีนายมืดจึงจดทะเบียนรับนางสาวเอเป็นบุตรบุญธรรมระหว่างอยู่กินด้วยกันนายมืดและนางดำก็ทำมาหาได้ร่วมกันมีที่ดินอีกแปลงและเงินฝากในธนาคารที่ดินทั้งหมดตกลงกันให้ใส่ชื่อนายมืดเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในโฉนดที่ดินเหมือนเดิมพอปีพุทธศักราช 2558 นายมืดถึงแก่ความตายโดยนายสมชายมีชื่อเป็นเจ้าของที่ดินจำนวน50 แปลงและเงินฝากในธนาคารอีกจำนวนหนึ่งเมื่อพ่อตาย6 คนพี่น้องก็มาปรึกษาหารือกันเรื่องการจัดการมรดกไม่ใช่4 คนพี่น้องเหรอมีทั้งหมด6 คนครับคือแม่คนแรกนางสว่างมีลูก4 คนคือนายสมชายนางสมบูรณ์นาย1และนาย2ส่วนแม่คนที่2มีลูกด้วยกัน1 คนคือนางสาวบีส่วนนางสาวเอก็เป็นลูกของนายมืดเหมือนกันนะครับเพราะนายมืดได้จดทะเบียนรับนางสาวเอเป็นบุตรบุญธรรมแล้วทั้ง6 คนพี่น้องตกลงกันมอบหมายให้นายสมชายพี่ชายคนโตเป็นผู้จัดการมรดกของนายมืดนายสมชายจึงได้ยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งแต่งตั้งให้นายสมชายเป็นผู้จัดการมรดกของนายมืดศาลได้พิจารณาแล้วเห็นว่านายสมชายเป็นลูกโดยชอบด้วยกฎหมายของนายมืดและลูกๆที่เหลือของนายมืดอีก5 คนพี่น้องไม่คัดค้านศาลจึงมีคำสั่งแต่งตั้งนายสมชายเป็นผู้จัดการมรดก
เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2558 เมื่อนายสมชายได้เป็นผู้จัดการมรดกแล้ว หลังจากนั้นอีก1 เดือนต่อมา นายสมชายได้ดำเนินการจดทะเบียนโอนที่ดินทั้งหมดมาเป็นชื่อของนายสมชายในฐานะผู้จัดการมรดก พอปลายปีพุทธศักราช 2558 นายสมชายได้จัดการมรดกในส่วนของนางสาวเอและนางสาวบีโดยนายสมชายตกลงโอนกรรมสิทธิ์ในที่ดินและเงินฝากบางส่วนของนายสมชายให้แก่นางสาวเอน้องต่างแม่และกับนางสาวบีลูกบุญธรรมของนายสมชายทั้งนางสาวเอนางสาวบีและนางดำภริยาที่ไม่ได้จดทะเบียนของนายสมชายต่างก็พอใจในส่วนของมรดกที่ได้รับทั้ง3 คนเลยไม่ขอรับส่วนแบ่งทรัพย์มรดกของนายมืดผู้ตายอีกต่อไปต่อมาต้นปีพุทธศักราช 2559 นางสมบูรณ์น้องคนที่2ไม่พอใจนายสมชายในเรื่องที่นายสมชายได้จัดการมรดกเฉพาะทรัพย์มรดกที่นายมืดและนางดำทำมาหาได้ร่วมกันเท่านั้นแต่ยังไม่ยอมจัดการมรดกที่เหลือคือที่ดินจำนวนหลายแปลงและเงินฝากในธนาคารเพื่อแบ่งปันให้กับพี่น้องร่วมแม่เดียวกันนางสมบูรณ์จึงได้ยื่นคำร้องขอถอดถอนนายสมชายออกจากการเป็นผู้จัดการมรดกและขอให้ศาลมีคำสั่งแต่งตั้งให้นางสมบูรณ์เป็นผู้จัดการมรดกของนายมืดแทนการจัดการมรดกที่เหลือของนายมืดจึงยังค้างคาไม่เสร็จสิ้นสักทีนอกจากนี้ในปีพุทธศักราช 2559 นั้นนางสว่างมีคนแรกของนายมืดและเป็นแม่ของ4 พี่น้องก็ได้ยื่นฟ้องนายสมชายนางสมบูรณ์นาย1และนาย2ลูกของตัวเองทั้ง4 คนและนางสาวเอกับนางสาวบีลูกของนางดำทั้ง2 คนเป็นจำเลยรวมเป็นทั้งหมด6 คนโดยนางสว่างยื่นฟ้องขอให้แบ่งสินสมรสระหว่างนายมืดกับนางสว่างที่ทำมาหาได้ร่วมกันในขณะที่ยังเป็นสามีภริยากันเพราะเมื่อมีการแยกทางกันและจดทะเบียนอย่างนั้นทั้ง2 ฝ่ายยังไม่ได้ตกลงแบ่งสินสมรสกันนั่นเองโดยคำฟ้องขอแบ่งสินสมรสที่เป็นที่ดินทั้งหมดที่นายมืดเป็นผู้มีชื่อเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในโฉนดที่ดินรวมทั้งที่ดินที่นายมืดได้มาในระหว่างอยู่กินกับนางดำอีกด้วยเรื่องของเราชักจะยุ่งซะแล้วสิพอปลายปีพุทธศักราช 2559 ศาลได้มีคำสั่งถอดนายสมชายออกจากการเป็นผู้จัดการมรดกและแต่งตั้งให้นางสมบูรณ์น้องคนที่2เป็นผู้จัดการมรดกแทนแต่พอปีถัดมากลางปีพุทธศักราช 2560 ศาลชั้นอุทธรณ์พิพากษากลับยังคงให้นายสมชายเป็นผู้จัดการมรดกของนายมืดต่อไปส่วนคดีแบ่งสินสมรสที่นางสว่างเป็นโจทยื่นฟ้องลูกทั้ง4 คนของตัวเองและนางสาวเอกับนางสาวบีลูกของนางดำทั้ง2 คนรวม6 คนที่เป็นทายาทของนายมืดนั้นเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2560 ศาลเยาวชนและครอบครัวพิพากษาให้นางสว่างชนะคดีแค่เพียงบางส่วนโดยให้จดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ในที่ดินเพียง3 แปลงให้แก่นางสว่างกึ่งหนึ่งตามส่วนของสินสมรสเท่านั้นโดยมีข้อน่าสังเกตว่าศาลเยาวชนและครอบครัวไม่ได้พิพากษาว่าที่ดินจำนวน35 แปลงที่เป็นปัญหาในเรื่องของเรานี้เป็นสินสมรสที่ต้องแบ่งให้แก่นางสว่างจำนวนกึ่งหนึ่งแต่อย่างใดหลังจากที่นายสมชายกับน้องๆได้รับฟังคำพิพากษาของศาลเยาวชนและครอบครัวแล้วในวันรุ่งขึ้นวันที่ 20 ตุลาคม 2560 นั้นเองนายสมชายผู้จัดการมรดกได้ไปดำเนินการโอนกรรมสิทธิ์ในที่ดินทั้ง35 แปลงให้เป็นของนางสว่างแม่ของตัวเองทั้งหมดโดยนายสมชายไม่ได้ปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลเยาวชนและครอบครัวที่ให้จดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ในที่ดินเพียง3 แปลงให้แก่นางสว่างกึ่งหนึ่งเท่านั้นทีนี้ในการจดทะเบียนรับโอนกรรมสิทธิ์ในที่ดินทั้ง35 แปลงนั้นนางสว่างซึ่งมีอายุมากแล้วและเดินทางไปสำนักงานที่ดินด้วยตัวเองไม่สะดวกนางสว่างจึงทำหนังสือมอบอำนาจให้นางสมศรีมีของนายสมชายซึ่งเป็นลูกสะใภ้ของตัวเองไปดำเนินการจดทะเบียนรับโอนกรรมสิทธิ์ในที่ดินทั้ง35 แปลงแทนทั้งที่คดียังไม่ถึงที่สุดและนางสว่างได้ยื่นอุทธรณ์ขอให้ศาลชั้นอุทธรณ์และศาลฎีกาพิพากษาให้นางสว่างชนะคดีโดยให้ที่ดินทั้ง35 แปลงเป็นสินสมรสทั้งหมดนางสมบูรณ์รู้สึกว่านายสมชายพี่ชายของตัวเองทำอะไรลับๆล่อๆไม่ถูกต้องจึงไปที่สำนักงานที่ดินเพื่อขอตรวจสอบทะเบียนที่ดินที่เป็นทรัพย์มรดกทั้งหมดนางสมบูรณ์จึงได้รู้ความจริงว่าที่ดินทั้ง35 แปลงได้ถูกโอนกรรมสิทธิ์ไปให้แก่นางสว่างแม่ของตัวเองหมดแล้วนางสมบูรณ์เห็นว่านายสมชายทำหน้าที่ผู้จัดการมรดกไม่ถูกต้องทำไมนายสมชายไม่แบ่งที่ดินให้แก่พี่น้องซึ่งเป็นทายาทตามส่วนด้วยแต่กลับไปโอนกรรมสิทธิ์ในที่ดินทั้งหมดให้แก่นางสว่างคนเดียวนางสมบูรณ์จึงไปที่สถานีตำรวจเข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีกับนายสมชายในความผิดฐานเป็นผู้จัดการมรดกยักยอกทรัพย์มรดก
หรือก็คือจัดการมรดกไม่เป็นไปตามคำพิพากษาของศาลนั่นเอง ต่อมาพนักงานอัยการได้ยื่นฟ้องนายสมชายเป็นจำเลยที่1เป็นคดีอาญากล่าวหาว่านายสมชายซึ่งเป็นผู้จัดการมรดกตามคำสั่งศาลกระทำผิดหน้าที่ของตนด้วยประการใดๆโดยทุจริตจนเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายแก่ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สินของผู้นั้นหรือเป็นผู้จัดการมรดกยักยอกทรัพย์มรดกตามที่นางสมบูรณ์แจ้งความร้องทุกข์และได้ยื่นฟ้องนางสมศรีมีของนายสมชายเป็นจำเลยที่2ฐานสนับสนุนนายสมชายซึ่งเป็นผู้จัดการมรดกตามคำสั่งศาลกระทำผิดหน้าที่ของตนด้วยประการใดๆโดยทุจริตและขอให้ศาลสั่งให้จำเลยทั้งสองร่วมกันคืนที่ดินทั้ง35แปลงซึ่งเป็นทรัพย์มรดกของผู้ตายหรือร่วมกันใช้ราคาทรัพย์ที่ยังไม่ได้คืนจำนวน2,700,000 บาทแก่นางสมบูรณ์ผู้เสียหายซึ่งเป็นทายาทและทายาทผู้มีสิทธิ์ที่ได้รับมรดกทุกคนนายสมชายและนางสมศรีให้การปฏิเสธว่าไม่ได้กระทำความผิดตามคำฟ้องของพนักงานอัยการแล้วนางสมบูรณ์ก็ได้ยื่นคำร้องขอเข้าเป็นโจทย์ร่วมกับพนักงานอัยการด้วยศาลชั้นต้นพิพากษาว่านายสมชายจำเลยที่1มีความผิดตามฟ้องและให้นายสมชายจำเลยที่1คืนที่ดินทั้ง35แปลงกึ่งหนึ่งในส่วนของเจ้ามรดกหรือใช้ราคาทรัพย์ที่ยังไม่ได้คืนเป็นเงิน1,300,000 บาทแก่นางสมบูรณ์โจทย์ร่วมซึ่งเป็นทายาทและทายาทผู้มีสิทธิ์ที่ได้รับมรดกทุกคนและให้ยกฟ้องโจทย์ในส่วนของจำเลยที่2ฝ่ายโจทยื่นอุทธรณ์ศาลชั้นอุทธรณ์พิพากษาแก้เป็นว่าให้ยกฟ้องโจทย์สำหรับนายสมชายจำเลยที่1ด้วยและให้ยกคำขอที่ให้นายสมชายจำเลยที่1คืนที่ดินหรือใช้ราคาแทนนอกจากที่แก้คงให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นคือฝ่ายพนักงานอัยการโจทย์และนางสมบูรณ์โจทย์ร่วมแพ้ทั้งคดีฝ่ายโจทย์ไม่ยอมแพ้ครับได้ยื่นฎีกาครับแต่เป็นการยื่นฎีกาเฉพาะคดีของนายสมชายจำเลยที่1ส่วนคดีของนางสมศรีจำเลยที่2ฝ่ายโจทย์ไม่ฎีกาคดีในส่วนของจำเลยที่2จึงยุติไประหว่างการพิจารณาคดีอาญาของศาลฎีกาอยู่นั้นในคดีแพ่งที่นางสว่างยื่นฟ้องขอให้ลูกทั้ง6คนซึ่งเป็นทายาทของนายมืดแบ่งสินสมรสให้กับนางสว่างนั้นปรากฏว่าศาลฎีกาในคดีแพ่งได้พิพากษาให้นางสว่างชนะคดีบางส่วนโดยศาลฎีกาในคดีแพ่งพิพากษาแก้ให้ที่ดินทั้ง35แปลงเป็นสินสมรสด้วยนางสว่างจึงมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินทั้ง35แปลงกึ่งหนึ่งหรือครึ่งหนึ่งนั่นเองในที่สุดวันตัดสินชะตาคดีนี้ก็มาถึงศาลชั้นต้นอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาให้คู่ความฟังศาลฎีกาตัดสินโดยย่อว่าผู้จัดการมรดกมีหน้าที่ต้องจัดการในการแบ่งปันทรัพย์มรดกของเจ้ามรดกให้เสร็จสิ้นไม่ว่าทรัพย์สินประเภทใดๆให้เป็นไปตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บัพ6ลักษณะ4ตามส่วนแห่งสิทธิที่ทายาทแต่ละคนมีสิทธิที่จะได้รับเมื่อจำเลยที่1เป็นผู้จัดการมรดกตามคำสั่งศาลย่อมมีหน้าที่จัดการทรัพย์และแบ่งปันทรัพย์มรดกให้แก่ทายาทของเจ้ามรดกตามกฎหมายและการกระทำของจำเลยที่1จะเป็นความผิดฐานยักยอกหรือไม่นอกจากต้องมีองค์ประกอบภายนอกที่จำเลยที่1กระทำโดยการโอนที่ดินรวม35แปลงตามฟ้องแล้วยังต้องประกอบด้วยเจตนาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา59ซึ่งเป็นการรู้สำนึกในการกระทำอันเป็นเจตนาทั่วไปและต้องพิจารณาด้วยว่าเป็นการกระทำโดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา1อนุมาตรา1ด้วยจำเลยที่1รู้ว่าที่ดินทรัพย์มรดกทั้ง35แปลงเป็นที่ดินที่จำเลยที่1ต้องแบ่งปันแก่ทายาททุกคนแต่จำเลยที่1กลับจดทะเบียนโอนที่ดินดังกล่าวให้แก่ตนเองแล้วโอนให้แก่ซึ่งมิใช่ทายาทโดยโจทย์ร่วมไม่ได้รู้เห็นหรือยินยอมแสดงให้เห็นว่าจำเลยที่1ในฐานะผู้จัดการมรดกของผู้ตายตามคำสั่งศาลซึ่งมีหน้าที่จัดการแบ่งปันทรัพย์มรดกให้แก่ทายาทตามสิทธิที่แต่ละคนมีอยู่กระทำผิดหน้าที่ด้วยการจดทะเบียนโอนที่ดินทั้ง35แปลงดังกล่าวมาเป็นของตนและบุคคลที่3แต่เพียงผู้เดียวโดยทุจริตจนเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายแก่ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สินของโจทย์ร่วมจำเลยที่1จึงมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา353ประกอบมาตรา354ฟังแล้วยังไม่เข้าใจงงครับงงเรื่องนี้มีความสลับซับซ้อนมากครับเพื่อนๆค่อยๆฟังและค่อยๆทำความเข้าใจกันไปนะครับที่นี้เรามาดูกันสิว่าศาลฎีกาตัดสินคดีนี้ว่าอย่างไรเราแยกแยะประเด็นได้เป็นข้อดังนี้ข้อที่1เอาทีละครอบครัวก่อนนายมืดกับนางสว่างอยู่กินและจดทะเบียนสมรสกันจึงเป็นคู่สมรสกันตามกฎหมาย
การอยู่กินด้วยกันเฉยๆไม่ทำให้สองคนผัวมีเป็นคู่สมรสตามกฎหมายนะครับเพราะกฎหมายไม่ได้รับรู้ด้วยทีนี้ถ้าให้เป็นคู่สมรสก็ต้องพากันไปจดทะเบียนสมรสนะครับนายไอขอสนับสนุนให้สองคนผัวมีที่อยู่กินด้วยกันให้พากันไปจดทะเบียนสมรสกันทุกคู่ทุกคนนะครับเพราะจะเกิดประโยชน์ทางกฎหมายกับทุกคนรวมไปถึงลูกๆด้วยครับทีนี้เมื่อเป็นสินคู่สมรสกันแล้วเมื่อทำมาหาได้อะไรมาไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็เป็นสินสมรสทั้งหมดแล้วสินสมรสมีอะไรบ้างล่ะกฎหมายบอกว่าสินสมรสมีอยู่3แบบครับสินสมรสแบบที่1คือทรัพย์สินที่คู่สมรสได้มาระหว่างสมรสอันนี้หมายถึงทรัพย์สินทุกอย่างทุกชนิดเลยนะครับสินสมรสแบบที่2คือทรัพย์สินที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้มาระหว่างสมรสโดยพินัยกรรมหรือโดยการให้เป็นหนังสือเมื่อพินัยกรรมหรือหนังสือยกให้ระบุว่าเป็นสินสมรสสินสมรสแบบนี้ไม่ใช่เป็นทรัพย์สินที่ได้มาด้วยความสามารถของตัวเองแต่เป็นทรัพย์สินที่คนอื่นยกให้สินสมรสแบบที่3คือทรัพย์สินที่เป็นดอกผลของสินส่วนตัวยกตัวอย่างเช่นฝ่ายมีเงินฝากซึ่งเป็นทรัพย์สินส่วนตัวอยู่ในบัญชีธนาคารดังนั้นดอกเบี้ยที่ได้จากเงินฝากของมีแม้เป็นส่วนตัวของเมียก็ยังเป็นสินสมรสด้วยนะครับทีนี้ถ้ากรณีเป็นที่สงสัยว่าทรัพย์สินอย่างหนึ่งเป็นสินสมรสหรือไม่ใช่สินสมรสกฎหมายให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นสินสมรสอันนี้เป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1474 ครับข้อที่2พอปีพุทธศักราช 2525 นายมืดกับนางสว่างก็แยกทางกันและจดทะเบียนหย่ากันที่อำเภอการแยกกันอยู่ไม่ทำให้ความเป็นคู่สมรสสิ้นสุดลงนะครับและแม้จะแยกกันอยู่เป็นเวลานานแค่ไหนกฎหมายไม่รับรู้ด้วยกฎหมายก็ยังถือว่าทั้งคู่ก็ยังเป็นคู่สมรสอยู่นั่นเองจนกว่าจะตายจากกันแล้วถ้าต้องการเลิกเป็นคู่สมรสกันจะต้องทำยังไงก็ต้องจดทะเบียนหย่าด้วยความยินยอมของคู่สมรสครับหรือศาลพิพากษาให้หย่ากันเรื่องการหย่ากันนายไอจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปครับข้อที่3เมื่อหย่ากันแล้วสินสมรสจะต้องทำยังไงกฎหมายบอกอย่างนี้ครับเมื่อหย่ากันแล้วให้จัดการแบ่งทรัพย์สินของสามีภรรยากฎหมายบอกว่าให้คู่สมรสแบ่งสินสมรสกันโดยให้ทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงได้ส่วนเท่ากันทั้งนี้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1532 และมาตรา 1533 ครับตามเรื่องของเราในมืดและนางสว่างทำมาหาได้ร่วมกันจนร่ำรวยมีที่ดินหลายแปลงและเงินฝากในธนาคารแต่ที่ดินทั้งหมดคู่สมรสตกลงกันให้ใส่ชื่อในมืดเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในโฉนดที่ดินพอปีพุทธศักราช 2525 นายมืดและนางสว่างก็แยกทางกันและพากันไปจดทะเบียนหย่ากันที่อำเภอปัญหาเลยเกิดขึ้นเพราะการจดทะเบียนสมรสนั้นนายมืดและนางสว่างไม่ได้มีการตกลงเรื่องสินสมรสแต่อย่างใดแล้วทีนี้แม้การมีชื่อของนายมืดในโฉนดที่ดินว่านายมืดเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์คนเดียวก็ตามแต่ในทางกฎหมายแล้วที่ดินที่ว่านั้นยังคงเป็นสินสมรสที่ยังไม่ได้แบ่งระหว่างนายมืดและนางสว่างอยู่นั่นเองข้อที่4หลังจากเป็นโสดอยู่ได้ไม่นานนายมืดก็ได้อยู่กินฉันสามีภรรยากับนางดำแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันผลของการไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนั้นทำให้นายมืดกับนางดำไม่ได้เป็นคู่สมรสกันตามกฎหมายระหว่างอยู่กินด้วยกันนายมืดและนางดำก็ทำมาหาได้ร่วมกันมีที่ดินอีกหลายแปลงและเงินฝากในธนาคารทรัพย์สินที่ได้มาระหว่างอยู่กินด้วยกันนั้นก็ไม่ได้เป็นสินสมรสนะครับแล้วมันจะเป็นอะไรล่ะอันนี้กฎหมายบอกว่าที่ดินและเงินฝากในธนาคารเป็นทรัพย์สินที่นายมืดและนางดำมีกรรมสิทธิ์รวมครับคือแต่ละคนต่างมีกรรมสิทธิ์ตามส่วนของแต่ละคนนายไอบอกว่านายมืดและนางดำก็ทำมาหาได้ร่วมกันคือช่วยกันทำมาหากินทำให้นายมืดและนางดำต่างคนต่างมีกรรมสิทธิ์คนละครึ่งแต่ถ้านายมืดและนางดำต่างคนต่างมีอาชีพของตัวเองมีรายได้ของตัวเองทรัพย์สินที่ต่างคนต่างได้มาในระหว่างอยู่กินด้วยกันก็เป็นสินส่วนตัวใช่ไหมครับแต่ตามเรื่องของเราไม่ใช่อย่างนั้นนะสิเพราะที่ดินทั้งหมดที่นายมืดและนางดำได้มานั้นทั้งสองฝ่ายตกลงกันให้ใส่ชื่อนายมืดเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในโฉนดเพียงคนเดียวข้อที่5เรามาพูดเรื่องลูกกันบ้างนายมืดกับนางสว่างมีลูกด้วยกัน4 คนคือนายสมชายเป็นลูกชายคนโตนางสมบูรณ์เป็นลูกคนที่2นาย1และนาย2เป็นพี่น้องฝาแฝดเมื่อนายมืดกับนางสว่างได้จดทะเบียนสมรสกันลูกทั้ง4 คนจึงเป็นลูกโดยชอบด้วยกฎหมายของนายมืดกับนางสว่าง
แต่สำหรับลูกของนางดำไม่เป็นอย่างนั้นครับเพราะนายมืดได้อยู่กินฉันสามีภริยากับนางดำเฉยๆไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนางสาวบีจึงไม่ได้เป็นลูกโดยชอบด้วยกฎหมายของนายมืดหรือที่เรียกกันว่าลูกนอกสมรสในเมื่อนางสาวบีไม่ได้เป็นลูกโดยชอบด้วยกฎหมายของนายมืดจึงไม่มีหน้าที่ต้องอุปการะเลี้ยงดูให้การศึกษาให้ใช้ชื่อนายมืดในทะเบียนเกิดหรือสูติบัตรว่าเป็นพ่อหรือให้ใช้นามสกุลของนายมืดอันนี้เป็นหน้าที่ตามกฎหมายนะครับแต่ในชีวิตจริงนายมืดก็มีหน้าที่ต้องอุปการะเลี้ยงดูให้การศึกษาให้ใช้ชื่อนายมืดในทะเบียนเกิดหรือสูติบัตรว่าเป็นพ่อหรือให้ใช้นามสกุลของนายมืดอยู่นั่นเองทีนี้ถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุร้ายเกิดขึ้นกับนายมืดเช่นมีคนขับรถยนต์เฉี่ยวชนนายมืดจนถึงแก่ความตายทั้งนางดำและนางสาวบีไม่มีสิทธิ์ที่เรียกร้องให้คนที่ขับรถชนต้องชดใช้ค่าเสียหายให้แก่นางดำและนางสาวบีเพราะนายมืดกับนางดำไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนางดำจึงไม่ได้เป็นคู่สมรสของนายมืดและนางสาวบีก็ไม่ได้เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของนายมืดเห็นไหมครับทะเบียนสมรสมีความสำคัญแค่ไหนแต่ในอีกทางหนึ่งสำหรับนางสาวเอไม่ได้เป็นแบบเดียวกับนางสาวบีเพราะแม้นางสาวเอจะไม่ได้เป็นลูกของนายมืดแต่นายมืดได้จดทะเบียนรับนางสาวเอเป็นบุตรบุญธรรมการจะรับใครเป็นบุตรบุญธรรมกฎหมายบอกว่าต้องทำตามที่กฎหมายกำหนดนะครับคือการจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมที่อำเภอครับการรับลูกของคนอื่นเป็นลูกบุญธรรมเฉยๆแล้วเรียกเด็กคนนั้นว่าเป็นลูกบุญธรรมการรับแบบนี้กฎหมายไม่รับรู้ด้วยนะครับเมื่อนายมืดได้จดทะเบียนรับนางสาวเอเป็นบุตรบุญธรรมเมื่อนางสาวเอเป็นบุตรบุญธรรมนางสาวเอจึงเป็นลูกโดยชอบด้วยกฎหมายคนหนึ่งแบบเดียวกับนายสมชายนางสมบูรณ์นายหนึ่งและนายสองลูกของนายมืดกับนางสว่างดังนั้นนายมืดจึงมีหน้าที่ต้องอุปการะเลี้ยงดูนางสาวเอให้การศึกษาหรือให้ใช้นามสกุลของนายมืดด้วยใช่ไหมครับทีนี้เมื่อเกิดเหตุร้ายเกิดขึ้นกับนายมืดเช่นมีคนขับรถยนต์เฉี่ยวชนนายมืดจนถึงแก่ความตายนางสาวเอจึงมีสิทธิ์ที่เรียกร้องให้คนที่ขับรถชนต้องชดใช้ค่าเสียหายให้แก่นางสาวเอแตกต่างจากกรณีของนางดำและนางสาวบีเป็นคนละเรื่องกันเลยใช่ไหมครับเรื่องบุตรบุญธรรมนายไอจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปครับข้อที่6พอปีพุทธศักราช 2558 นายมืดถึงแก่ความตายโดยนายสมชายมีชื่อเป็นเจ้าของที่ดินจำนวน50แปลงและเงินฝากในธนาคารอีกจำนวนหนึ่งที่ดินจำนวน50แปลงและเงินฝากในธนาคารจึงเป็นทรัพย์มรดกของนายมืดเมื่อเป็นทรัพย์มรดกจึงตกเป็นของทายาทตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1599 และมาตรา 1600 ตามคลิป EP ที่ 10 ใช่ไหมครับแล้วใครจะได้เป็นทายาทของนายมืดบ้างล่ะอันนี้ก็ต้องเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดครับคือว่าทรัพย์มรดกจะตกไปสู่ทายาทได้สองทางครับทางแรกคือมรดกตกทอดไปสู่ทายาทโดยธรรมอันนี้เป็นแบบที่นายไอจะมาเล่าให้ฟังกันในเรื่องนี้อีกทางหนึ่งมรดกตกทอดไปสู่ผู้รับพินัยกรรมอันนี้เป็นเรื่องที่เจ้ามรดกกำหนดไว้ก่อนตายว่าจะให้ทรัพย์สินของตัวเองเมื่อตายแล้วจะให้แก่ใครเป็นอะไรบ้างในจำนวนเท่าไหร่โดยการกำหนดไว้ในพินัยกรรมเรื่องพินัยกรรมนายไอจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปครับเรื่องทายาทโดยธรรมหรือทายาทตามที่กฎหมายกำหนดเป็นเรื่องตามคลิปนี้ครับแล้วกฎหมายกำหนดไว้ว่ายังไงบ้างล่ะอันนี้เราก็ต้องมาพูดกันเรื่องลำดับชั้นของทายาทกันก่อนครับทายาทก็มีลำดับชั้นเหมือนกันนะครับแต่ละชั้นมีสิทธิรับมรดกไม่เท่ากันนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1629 วรรค 1กำหนดลำดับชั้นของทายาทไว้6ลำดับลำดับที่1คือผู้สืบสันดานลำดับชั้นนี้หมายถึงลูกครับแล้วลูกก็มีหลายแบบลูกแบบที่1คือลูกโดยชอบด้วยกฎหมายอย่างในเรื่องของเรานี้คือนายสมชายนางสมบูรณ์นาย1และนาย2ลูกของนายมืดกับนางสว่างแบบที่2คือลูกนอกสมรสอย่างในเรื่องของเราคือนางสาวบีไม่ได้เป็นลูกโดยชอบด้วยกฎหมายของนายมืดแต่นายมืดได้อุปการะเลี้ยงดูให้การศึกษาให้ใช้ชื่อนายมืดในทะเบียนเกิดหรือสูติบัตรว่าเป็นพ่อหรือให้ใช้นามสกุลของนายมืดลูกแบบนี้กฎหมายถือว่าเป็นบุตรที่บิดารับรองแล้วคือรับรองโดยพฤตินัยหรือให้การรับรองโดยการปฏิบัติต่อลูกนางสาวบีก็เป็นทายาทของนายมืดด้วยลูกแบบที่3คือบุตรบุญธรรมตามเรื่องของเราคือนางสาวเอยังไงล่ะครับทายาทลำดับที่1เนี่ยเป็นทายาทลำดับสูงสุดนะครับคือใหญ่สุดเรามาดูทายาทลำดับที่2กันต่อทายาทลำดับที่2คือบิดามารดา
เรื่องบิดามารดาเนี่ยต้องเป็นบิดามารดาโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับสำหรับมารดาหรือแม่เนี่ยตามกฎหมายบังคับไว้เลยว่าเด็กเกิดจากหญิงที่ไม่ได้มีการสมรสกับชายให้ถือว่าเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของหญิงนั้นเว้นแต่จะมีกฎหมายบัญญัติไว้เป็นอย่างอื่นอันนี้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1546 ครับในทางกลับกันเด็กเกิดจากหญิงที่ไม่ได้มีการสมรสกับชายกฎหมายไม่ถือว่าเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของผู้ชายคนนั้นอย่างในเรื่องของเรานายมืดแค่ได้อยู่กินฉันสามีภริยากับนางดำแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนายมืดจึงไม่ได้เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายของนางสาวบีนาซิใช่ครับและนายมืดก็ไม่ได้เป็นทายาทโดยธรรมของนางสาวบีเจ้ามรดกอีกด้วยนายมืดจึงไม่มีสิทธิ์ที่รับมรดกของนางสาวบีอ้าวแล้วจะต้องทำยังไงถึงจะได้เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายกันล่ะมี3 วิธีครับวิธีแรกง่ายสุดพ่อแม่ก็พากันไปจดทะเบียนสมรสกันยังไงล่ะครับวิธีที่2ก็คือให้พ่อไปจดทะเบียนรับรองบุตรที่อำเภอครับวิธีนี้น่าจะมีปัญหาที่เกิดจากฝ่ายพ่อครับอาจจะเป็นว่าฝ่ายพ่อมีคู่สมรสอยู่แล้วและกฎหมายห้ามจดทะเบียนสมรสซ้อนยังไงล่ะครับหรือฝ่ายแม่อาจจะมีสามีใหม่และจดทะเบียนสมรสไปแล้วหรืออาจจะมีเหตุผลอื่นๆและวิธีที่3เป็นการใช้สิทธิทางศาลก็คือการให้ศาลมีคำพิพากษาว่าเด็กนั้นเป็นลูกของชายที่เป็นพ่อแต่ฝ่ายพ่อปฏิเสธไม่ยอมรับการใช้สิทธิทางศาลนี่มีหลายแบบครับนายไอจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปครับทายาทลำดับที่3คือพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันทายาทลำดับที่4คือพี่น้องร่วมบิดาหรือร่วมมารดาเดียวกันหรือพี่น้องคนละพ่อคนละแม่กันยังไงล่ะครับทายาทลำดับที่5คือปู่ย่าตายายและทายาทลำดับสุดท้ายคือลุงป้าน้าอาเอาเท่านี้ก่อนครับเรื่องลำดับทายาทเนี่ยมีรายละเอียดมากนายไอจะมาเล่าให้ฟังทีหลังอ้าวลำดับทายาทไม่เห็นมีคู่สมรสเลยนี่กฎหมายบอกว่าคู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นมีสิทธิ์ที่ได้ส่วนแบ่งเสมือนหนึ่งว่าตนเป็นทายาทชั้นบุตรครับแต่ตามเรื่องของเราในมืดและนางสว่างได้แยกทางกันและพากันไปจดทะเบียนหย่ากันที่อำเภอแล้วนางสว่างจึงไม่ได้เป็นคู่สมรสของนายมืดในขณะที่นายมืดถึงแก่ความตายนางสว่างจึงไม่ได้เป็นทายาทที่มีสิทธิ์ที่รับมรดกของนายมืดแต่ในเมื่อนางสว่างในวันที่จดทะเบียนหย่ากับนายมืดในวันนั้นทั้งคู่ยังไม่ได้ตกลงแบ่งสินสมรสกันดังนั้นนางสว่างก็ยังมีสิทธิ์ที่จะขอแบ่งสินสมรสกับนายมืดได้อยู่ดีในเมื่อนายมืดถึงแก่ความตายไปแล้วหน้าที่ที่ต้องแบ่งสินสมรสให้แก่นางสว่างหรือมรดกหนี้ของนายมืดจึงตกทอดแก่ทายาททั้ง6 คนของนายมืดอยู่ดีซึ่งหมายถึงที่ดินจำนวน35 แปลงตามเรื่องของเรานี้ข้อที่7เมื่อวันที่11 กรกฎาคม 2558นายสมชายได้เป็นผู้จัดการมรดกตามคำสั่งแต่งตั้งของศาลชั้นต้นหลังจากนั้นอีก1 เดือนต่อมานายสมชายได้ดำเนินการจดทะเบียนโอนที่ดินทั้งหมดมาเป็นชื่อของนายสมชายในฐานะผู้จัดการมรดกนายสมชายผู้จัดการมรดกจึงมีหน้าที่ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บัพ6ลักษณะ4กำหนดนายไอขออธิบายเรื่องผู้จัดการมรดกก่อนนะครับการเป็นผู้จัดการมรดกตามกฎหมายเป็นได้2 ทางนะครับคือแต่งตั้งโดยพินัยกรรมหรือเป็นผู้จัดการมรดกโดยศาลมีคำสั่งแต่งตั้งเรามาพูดกันเรื่องการเป็นผู้จัดการมรดกโดยศาลมีคำสั่งแต่งตั้งในคลิปนี้นะครับเริ่มต้นจากใครเป็นคนที่จะร้องขอให้ศาลมีคำสั่งแต่งตั้งผู้จัดการมรดกได้บ้างมีอยู่3 คนครับคนที่1คือทายาทครับคนที่เป็นทายาทนายไอเล่าให้ฟังแล้วนะครับคนที่2ผู้มีส่วนได้เสียแล้วมีส่วนได้เสียอะไรล่ะก็เป็นผู้มีส่วนได้เสียในทรัพย์มรดกยังไงล่ะครับหรือเจ้าหนี้นั่นเองตามเรื่องของเราก็คือนางสว่างยังไงล่ะครับเพราะนางสว่างเป็นเจ้าหนี้ที่สามารถฟ้องขอให้ศาลบังคับให้นายมืดแบ่งสินสมรสได้ใช่ไหมครับแต่ในเมื่อนายมืดถึงแก่ความตายไปแล้วนางสว่างเจ้าหนี้ก็ยังสามารถร้องขอให้ศาลแต่งตั้งตัวเองเป็นผู้จัดการมรดกของนายมืดได้แต่ถ้าศาลมีคำสั่งแต่งตั้งให้นางสว่างเป็นผู้จัดการมรดกนางสว่างต้องจัดการมรดกของนายมืดได้เพียงเท่าที่พอจะชำระหนี้ให้แก่ตัวเองจนครบถ้วนเท่านั้นนะถ้ามีทรัพย์มรดกเหลืออยู่นางสว่างผู้จัดการมรดกก็ต้องแบ่งปันให้แก่ทายาทตามส่วนแบ่งของแต่ละคนนางสว่างผู้จัดการมรดกจะเก็บเอาไว้เป็นของตัวเองทั้งหมดไม่ได้ถ้าทำอย่างนั้นก็มีสิทธิ์ติดคุกนะครับส่วนการที่ศาลจะแต่งตั้งให้ใครเป็นผู้จัดการมรดกนั้นเป็นดุลพินิจของศาลนะครับแต่เท่าที่นายไอเห็นศาลมักจะแต่งตั้งให้ทายาทเป็นผู้จัดการมรดกครับหรือศาลอาจจะแต่งตั้งให้คนอื่น
ที่ไม่ได้เป็นทายาทให้เป็นผู้จัดการมรดกก็มีนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ทายาทหรือผู้มีส่วนได้เสียเป็นคนเสนอให้ศาลพิจารณาในการร้องขอให้ศาลแต่งตั้งผู้จัดการมรดกเป็นการดำเนินการทางศาลซึ่งมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการจำนวนหลักร้อยครับแต่ถ้าทายาทหรือผู้มีส่วนได้เสียมีความรู้ทางกฎหมายก็สามารถดำเนินการด้วยตัวเองได้นะครับและมีค่าใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นเท่านั้นแต่ถ้าหากทายาทไม่สามารถดำเนินการได้ด้วยตัวเองก็คงต้องพึ่งพาอาศัยคนที่มีความรู้ความสามารถในการดำเนินการทางศาลหรือทนายความนั่นเองแต่ทนายความก็คงต้องเรียกค่าวิชาชีพทางทนายความของเขานะครับจะเป็นค่าใช้จ่ายมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่จะตกลงกันแต่นายไอขอเสนอทางเลือกอีกทางหนึ่งซึ่งเป็นบริการทางกฎหมายที่ทางรัฐเป็นผู้จัดหาให้นั่นคือพนักงานอัยการยังไงล่ะครับทายาทสามารถขอรับความช่วยเหลือทางกฎหมายจากพนักงานอัยการได้เลยนะครับไม่เลือกว่ายากดีมีจนขอรับบริการได้หมดไม่มีข้อจำกัดพนักงานอัยการที่ว่านั้นคือพนักงานอัยการสคช.แต่ทายาทต้องให้ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับความเป็นทายาทจำนวนทายาทโดยทายาททุกคนต้องให้ความยินยอมในการแต่งตั้งให้ทายาทบางคนหรือหลายคนเป็นผู้จัดการมรดกโดยต้องไม่ปกปิดข้อเท็จจริงใดๆและข้อสำคัญการขอให้ศาลแต่งตั้งนั้นต้องไม่มีเรื่องขัดแย้งกันในระหว่างทายาทด้วยนะครับการขอให้พนักงานอัยการยื่นคำร้องขอแต่งตั้งผู้จัดการมรดกเป็นบริการฟรีนะครับทายาทจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นตามที่ศาลเรียกเก็บเท่านั้นนะการดำเนินการขอให้พนักงานอัยการดำเนินการทางศาลให้นั้นถ้าไม่มีเรื่องขัดข้องเกี่ยวกับเอกสารสามารถแล้วเสร็จภายในเวลาประมาณ2 เดือนนับแต่วันที่พนักงานอัยการยื่นคำร้องต่อศาลแล้วและมีพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือทายาทผู้ร้องขอให้แต่งตั้งผู้จัดการมรดกไม่ได้อยู่ในจังหวัดเดียวกันกับเจ้ามรดกอย่างเช่นเจ้ามรดกมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่โดยปกติการร้องขอแต่งตั้งผู้จัดการมรดกต้องดำเนินการที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่แต่ถ้าทายาทผู้ร้องขอให้พนักงานอัยการดำเนินการกลับมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดอื่นและจะทำยังไงอย่างเช่นลูกของเจ้ามรดกไปทำงานอยู่ที่จังหวัดระยองการเดินทางไปและกลับเพื่อขอแต่งตั้งผู้จัดการมรดกรายนี้ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมากนะสิเพราะต้องเดินทางไปและกลับหลายครั้งกว่าจะเสร็จสิ้นเรื่องนี้พนักงานอัยการสามารถแก้ไขให้ได้ครับแค่ทายาทผู้ร้องขอให้แต่งตั้งผู้จัดการมรดกซึ่งอยู่ที่จังหวัดระยองไปที่สำนักงานอัยการที่จังหวัดระยองแล้วแจ้งความประสงค์ขอให้พนักงานอัยการที่จังหวัดระยองดำเนินการร้องขอให้ศาลจังหวัดเชียงใหม่แต่งตั้งผู้จัดการมรดกได้เลยนะครับเป็นการดำเนินการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ครับทายาทที่จังหวัดระยองก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางและเสียเวลาทำงานเลยครับแต่การดำเนินการข้ามเขตจังหวัดกรณีนี้ต้องใช้เวลาในการดำเนินการนานกว่าปกตินะครับขึ้นอยู่กับความพร้อมของแต่ละจังหวัดและที่พิเศษสุดสำนักงานอัยการสคช.เปิดให้บริการในวันเสาร์ด้วยนะครับเรื่องการจัดการมรดกตามคลิปนี้ยาวมากนะครับนายไอขอแบ่งออกเป็นตอนๆนะครับไม่งั้นถ้าเพื่อนๆฟังต่อเนื่องกันไปอาจจะสับสนคิดตามไม่ทันจนฟังไม่รู้เรื่องแล้วจะเบื่อหน่ายกันไปโปรดติดตามตอนที่2ในคลิปถัดไปนะครับหากเพื่อนๆสนใจตัวบทกฎหมายและคำพิพากษาของศาลฎีกาโดยย่อที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นายไอได้นำเอาตัวบทกฎหมายและคำพิพากษาของศาลฎีกาโดยย่อมาลงไว้ในคำบรรยายใต้คลิปแล้วสามารถเปิดดูได้เลยนะครับก่อนจากกันโปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับปิดแฟ้ม